รสแตกน้ำใสทะเลครับวันนี้หอมแดงอินเดียใช่ไหมหัวใหญ่ๆนี่ดูมาจากไหนเดี๋ยวเรียนไม่ใช่ไทยแล้ว วันนั้นผมไปเจอเนี่ยเหมือนกันเอ้มะขามป้อม ลูกเท่าเนี้ยมะขามป้อมอินเดีย พวกนี้ส่งมาจากนอก เขาบอกปลูกที่เมืองการ เมืองการเพราะว่าบางทีมันมาจากจีน พันธุ์อินเดียแต่เขาปลูกที่เมืองจีนเขาบอกใส่หอมใหญ่ลงไปครับ พวกนี้ส่วนมากมาจากจีน กระเทียมใบมะกรูดข่าใส่ลงไปแล้วปรุงรสใส่ปลาลงไปก่อนนะครับใส่ปลาน้ำปลา3 ช้อน นี่เอาเกลือใช่ป่ะ ครับ คนไม่ชอบเกลือก็ช้อนเดียวก็ สูตรมาตรฐาน จะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็ช้อนเดียว ถ้าชอบเกลือก็2 ช้อน เปรี้ยวก็3 ช้อนอันนี้กุ้งกับปลาหมึกมะเขือเทศ โอ้เดี๋ยวมือปิดเลยโอ้ มีคมจัด ผมมีรับทุกวัน ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วครับเห็ดอะไรครับใส่เห็ดอะไรครับ เห็ดออริจิ อ๋อ เรียกเห็ดออริจิ เห็ดโอริกินะครับใส่กุ้งปลาหมึกลงไปไปแล้วเนี่ยทำงานเติมน้ำลงไปใส่พริกนิดหน่อยใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับใบกระเพรา ใบกะเพราสุดท้ายเลยครับโคตรแตกนี่ต้องใส่กะเพราใช่ไหมถ้าต้มยำไม่ใส่ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยครับพร้อมเสิร์ฟ
กลิ่นหอมหอมตามด้วยพริกแห้งโรยหน้าเพื่อความหอมครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยครับต้มยำโป๊ะแตกทะเลครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก้าวหน้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ See Nothing Channel นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินต้มยำโป๊ะแตกทะเลนะครับร้านอาหารริมทางนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่คือต้มยำโป๊ะแตกทะเลน้ำใสนะครับความหมึกนะครับชิมกันเลยเนื้อปลาครับอร่อยครับพวกเต่ากินแก้มองค้างครับร้านนี้อยู่หมู่บ้านทุกสาเก้านะครับซอย35ครับใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาสั่งมากินกันได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างนะครับลองเข้าไปดูแล้วกันใครอยู่ระแวกใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับโทรไปสั่งได้นะครับสั่งทางไลน์แมนก็ได้นะครับเบอร์โทรก็สั่งทางไลน์แมนได้หรือว่าถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็โทรมาสั่งแล้วก็ให้ไปส่งได้นะครับช่วงกลางวันแต่ถ้าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนก็ต้องมาที่หน้าร้านเองครับหรือไม่ก็สั่งไลน์แมนครับไลน์แมนแล้วก็โรบินฮูดครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามดูว่าผมจะไปชิมอะไรครับหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพ YouTube นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการ Subscribe ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ